สวัสดีดทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง l l c k l l s s c h ช n n e l นะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแรกเลยดีกว่าเป็นเรื่องที่แฟนๆยังคงฟินใจกันอยู่ในตอนนี้กับเพลง Moonlit Floor ของ Lisa กับความหมายเพลงที่มันแบบหวานแล้วก็คลั่งรักสุดๆนะครับเราจะมาพูดถึงเนื้อเพลงกันเล็กๆน้อยๆอย่าง Lisa นะครับในเวอร์สแรกเนี่ยก็จะเขียนเอาไว้ว่าฉันต้องได้ยินคุณพูดออกมาดังๆเพราะฉันชอบเวลาที่ ชื่อของฉันหลุดออกมาจากปากของคุณชอบมากๆเวลาที่สายตาของคุณเนี่ยมองมาที่ฉันก่อนที่คุณเนี่ยจะจ๊บฉันคือว่า Kiss on me แค่ท่อนแรกก็น่ารักมากแล้วนะดับตั้งใจเขียนตั้งใจแต่งสุดๆไปเลยพี่คอรัสอันนี้ก็เลิศรับแฟนๆเขาบอกว่าฟังแล้วดูความหมายของเพลงแล้วเนี่ยใช่เลยใช่คุณคนนั้นเลยนะครับพ่อหนุ่มฝรั่งเศสของฉัน Oh my French boy นะครับ my French boy เลยพ่อหนุ่มฝรั่งเศสของฉัน How your skin is always soft ผิวของคุณเนี่ยอ่อนนุ่มเสมอเลยจูบของคุณนั้นสัมผัสได้คุณรู้ได้ยังไงว่าควรที่จะจุบตรงไหนนะครับพ่อหนุ่มฝรั่งเศสของฉันทำให้ฉันรู้สึกแบบสะดุดรู้สึกแบบทริปปิน้นความบิมฝีปากเอ่ยความที่แบบจุบตรงนั้นจุบตรงนี้มันจะทำให้ฟิลรู้สึกต่างกันอะไรแบบนี้นะครับเป็นท่อนที่แบบฟังแล้วรู้สึกเขินมากมาก เลยไม่รู้ว่าในเอ็มบเนี่ยจะมีอะไรที่แบบเกี่ยวกับการคิสหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ลิซ่ก็ได้แต่แบบน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับการคิสแน่นอนเป็นเพลงที่ยิ่งฟังแล้วมาดูความหมายและยิ่งเขินนะครับจูบใต้แสงจันเลย Kiss me under the paris twilight นะครับความหมายก็คือดีมาก Kiss me out on the moonlight Kiss me out on the moonlit floor ความหมายของเพลงเนี่ยเหมือนเขียนมาจากโมเมนต์ของลิซ่าแล้วก็คุณ FA หรือเปล่าแฟนๆก็แซวกันมาแบบนี้นะครับเหมือนถอดออกมาจากโมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นและก็เอามาเรียบเรียงเป็นบทเพลงยิ่งฟังยิ่งเขินยิ่งรู้ความหมายยิ่งเขินและเมื่อมูลนิศล้ลอเนี่ยถูกเปิดออกมาในตอนนี้นะครับยิ่งทําให้แฟนๆเนี่ยย้อนกลับไปพูดถึงโมเมนต์ของลิซ่ากับคุณเฟเดริกจากที่เคยเห็นมาไม่ว่าจะเป็นการออกงานคู่ที่มันน่ารักมากๆไม่ได้เออกระเดิกมากมายมี ความแบบเขินๆไอๆกันอยู่หน่อยๆด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นโมเมนต์ที่ลิซ่าเนี่ยอยู่บนเวทีอย่างงานการกุศลแต่ก่อนที่ลิซ่าร่างทองของเราได้ขึ้นโชว์บนเวทีและก็มีคลิปนะครับออกมาว่าคุณเฟเดริกเนี่ยคอยดูอยู่ห่างๆอยู่บนสแตนไม่ได้ส่งเสียงเชียร์ไม่ได้ตะโกนชื่อลิซ่าไม่ได้เข้าไปหาลิซ่าเลยแต่คอยดูอยู่ห่างๆแล้วก็ยิ้มกับโชว์ของลิซ่าสายตาที่เปล่งประกายนะครับมันทำให้สัมผัสได้เลยว่านี่คือความแบบ ภูมิใจความปลื้มใจแล้วก็กำลังใจที่มีแบบส่งตรงจากตรงนี้นะไปถึงบนเวทีให้ลิซ่าอยู่บนนั้นอันนี้คือแบบ พูดไปเราก็ยังเขินแทนเลยนะครับเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างคุณลิซ่ากับคุณเฟเดริกที่แฟนๆย้อนกลับไปพูดถึงการหลังจากที่ได้ฟังเพลงมูนริ f ฟลอของลิซ่าที่หวานหวานแล้วก็คลั่งรักสุดๆแถมเมื่อรู้ความหมายแล้วเนี่ยยังนึกไปถึงโมเมนต์ของทั้งสองคนที่อาจจะไม่ใช่ Lisa ลิซ่าและก็คุณเฟเดริกแต่ว่าถ้าเอาจาก ความหมายของเพลงเนี่ยเราก็สามารถคิดถึงตัวละครนางเอกแล้วก็พระเอกได้เลยว่ามันจะแบบหวานขนาดไหนจะเป็นหนังที่โรแมนติกขนาดไหนนะครับความจูบใต้แสงพระจันทร์ความแบบ under the Paris twilight ยิ่ง p a รี s เป็นเมืองที่สวยมากๆอีกด้วยทุกอย่างมันก็เลยดูสวีทไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเพลงนี้คือเพลงที่สุดจะทำให้คนฟังเนี่ยเคินแห่งปีแน่นอนและเป็นเพลงของคนคลั่งรักแห่งปีแน่แนใครมีอะไรเกี่ยวกับเพลงนี้ยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเราไม่รู้ว่าเอ้ยแปลถูกแปลผิดหรือเปล่าตรงไหนก็ต้องขออาภาัยด้วยถ้าผิดพลาดไปนะครับยังไงก็วิปนี้ต้องขอตัวลาลากลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ